บทเรียนของความโกรธ ความโกรธไม่ใช่ศัตรูของมนุษย์แต่เป็นอารมณ์หนึ่งที่กำลังสอนบางอย่างกับเรา ความโกรธคืออารมณ์ธรรมชาติของมนุษย์สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนิดาพาฟังนะคะในชีวิตของมนุษย์เราทุกคนเคยรู้สึกโกรธบางครั้งเราโกรธเพราะถูกเข้าใจผิดบางครั้งเราโกรธเพราะรู้สึกไม่ยุติธรรมบางครั้งเราโกรธเพราะมีใครบางคนทำให้เราเจ็บปวดความโกรธจึงเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญไม่ว่าเราจะโกรธหรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือเราได้เรียนรู้อะไรจากความโกรธนั้นความโกรธเกิดจากความคาดหวังในหลายครั้งความโกรธไม่ได้เกิดขึ้นโดยลำพังมันมักเกิดจากความคาดหวังเราคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจเราคาดหวังให้เหตุการณ์เป็นไปตามที่เราต้องการคาดหวังให้ชีวิตเป็นธรรมกับเราเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นหัวใจของเราจะเริ่มรู้สึกไม่พอใจและความรู้สึกนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโกรธเมื่อเราเริ่มเข้าใจต้นกำเนิดของความโกรธเราจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่มันเกิดจากความคาดหวังภายในใจของเราความโกรธคือสัญญาณของความเจ็บปวดหลายครั้งความโกรธไม่ใช่อารมณ์แรกที่เกิดขึ้นภายใต้ความโกรธมักมีความรู้สึกอื่นซ่อนอยู่เช่นความเสียใจความผิดหวังหรือความรู้สึกถูกทำร้ายความโกรธจึงเหมือนเกราะป้องกันของหัวใจมันปกป้องเราจากความรู้สึกที่เปราะบางเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเริ่มมองความโกรธด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้นผลของความโกรธที่ไม่ถูกเข้าใจเมื่อความโกรธไม่ได้รับการเข้าใจมันอาจกลายเป็นพลังงานที่ทำลายมันอาจทำให้เราพูดคำที่ทำร้ายคนอื่นหรือทำสิ่งที่เรามาเสียใจในภายหลังความโกรธที่สะสมอยู่ในใจยังสามารถทำให้หัวใจของเราเหนื่อยล้ามันทำให้เราคิดถึงเหตุการณ์เดิมซ้ำๆและทำให้จิตใจไม่สงบดังนั้นบทเรียนของความโกรธจึงไม่ใช่การกดมันไว้แต่คือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจมันการหยุดและสังเกตความโกรธเมื่อความโกรธเกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหยุดก่อนที่จะตอบสนองทันทีการสูดลมหายใจเข้าลึกๆและสังเกตความรู้สึกในใจและถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่าฉันกำลังรู้สึกอะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บเมื่อเราให้พื้นที่กับความรู้สึกเหล่านี้ความโกรธมักจะค่อยๆเบาลงความโกรธสามารถเปลี่ยนเป็นความเข้าใจเมื่อเราฝึกสังเกตความโกรธของตัวเองเราจะเริ่มเห็นบางอย่างเราอาจเริ่มเข้าใจว่าคนที่ทำให้เราโกรธก็อาจกำลังเผชิญกับความทุกข์ของเขาเองเราอาจเริ่มเห็นว่าเหตุการณ์บางอย่างไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเราการมองโลกด้วยความเข้าใจสามารถเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความเมตตา
การให้อภัยคือการปลดปล่อยหัวใจหนึ่งบทเรียนที่ลึกที่สุดของความโกรธนั่นคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้องแต่มันหมายความว่าเราตัดสินใจปล่อยวางความเจ็บปวดนั้นเพื่อให้หัวใจของเราเป็นอิสระเมื่อเราให้อภัยเราไม่ได้ปลดปล่อยแค่คนอื่นแต่เรากำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดนั้นเพื่อตัวเราเองความโกรธคือครูของความเข้าใจในท้ายที่สุดความโกรธไม่ใช่ศัตรูของชีวิตมันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่กำลังบอกบางอย่างกับเรามันกำลังบอกว่าหัวใจของเราต้องการการดูแลเมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟังมันเข้าใจมันและปล่อยวางมันความโกรธจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเข้าใจความเมตตาและความสงบและนั่นคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดอีกบทหนึ่งของการเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ก่อนที่เสียงนี้จะค่อยๆจบลงอยากให้คุณรับรู้ไว้ว่าความโกรธไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดีมันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่กำลังพยายามบอกบางอย่างกับหัวใจของคุณและบางครั้งสิ่งที่หัวใจต้องการมากที่สุดอาจไม่ใช่การเอาชนะแต่คือการได้รับความเข้าใจขอให้หลังจากวันนี้ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นค่อยๆฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นและเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ความโกรธผ่านไปโดยไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไปเพราะเมื่อคุณเข้าใจความโกรธอย่างแท้จริงหัวใจของคุณจะเริ่มสงบขึ้นเบาขึ้นและเป็นอิสระมากขึ้นอีกครั้ง